างเกงไอตัวที่รักนะครับรักนักรักหนาใส่เป็นประจำเนี่ยนะครับเริ่มใส่ไม่ได้มันเริ่มที่จะติดซิปไม่ได้รูดซิปไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับฮัลโหลสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับและนี่คือ Channel Hugoberry เย่กลับมาพบกับน้องโก้อีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาแชร์นะครับ5สัญญาณนะครับที่เริ่มบ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่โรคอ้วนนะครับฟังไม่ผิดนะครับโรคอ้วนนะครับน้องโก้นะครับต้องการที่จะมาแชร์นะครับเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนว่าให้คุณผู้ชมนะครับที่กำลังเข้าสู่โรคอ้วนเนี่ยเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันได้แล้วนะครับถ้าใครอยากทราบติดตามชมกันได้ในคลิปนี้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสัญญาณแรกนะครับที่เริ่มบ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่โรคอ้วนนั่นก็คือสัญญาณแรกนะครับพุงเริ่มออกครับสัญญาณนี้นะครับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับถึงตัวเองมากที่สุดนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยรู้ตัวเองมากที่สุดนะครับไม่ต้องให้คนอื่นมาบอกนะครับเพราะเราเนี่ยเห็นตัวเองทุกวันในกระจกนะครับการที่พุงเริ่มออกเนี่ยนะครับเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าสู่โรคอ้วนเพราะว่าไขมันเนี่ยนะครับมันเริ่มมาพอกพูนบริเวณพุงแล้วนะครับพอพุงเริ่มย้อยพุงเริ่มปริออกจากกางเกงเนี่ยนะครับคุณจะต้องเข้าสู่การดูแลสุขภาพอย่างจริงจังแล้วนะครับสำหรับสัญญาณที่2นะครับสัญญาณนี้นะครับเราก็รู้ด้วยตัวเองเนี่ยมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราต้องเป็นคนเจอกับตัวเองนะครับนั่นคือกางเกงหรือกระโปรงนะครับหรือเครื่องแต่งกายสุดรักสุดโปรดที่เราใส่ทุกวันนะครับเริ่มใส่ไม่ได้ซิปเริ่มแตกนะครับกางเกงเริ่มปี่นะครับพุงเริ่มห้อยออกมานะครับสัญญาณนี้นะครับเป็นสัญญาณที่เรารู้ได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ดีเท่าเรานั่นเองนะครับหลายคนนะครับน้องโก้เองก็เป็นนะครับกางเกงไอตัวที่รักนะครับรักนักรักหนาใส่เป็นประจำเลยนะครับเริ่มใส่ไม่ได้มันเริ่มที่จะติดซิปไม่ได้รูดซิปไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับอยากใส่แต่ก็ต้องทนครับนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ทางออกนะครับแต่ทางออกก็คือการเริ่มดูแลสุขภาพให้กลับมามีหุ่นที่ดีเหมือนเดิมนะครับสุขภาพดีเหมือนเดิมเพื่อที่จะกลับมาใส่เขานะครับน้องโก้เนี่ยก็มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดอยากหุ่นดีนะครับฉันจะต้องกลับมาใส่กางเกงตัวเดิมกางเกงตัวโปรดให้ได้นะครับถึงจะเรียกว่ากลับมาเป็นหุ่นที่ดีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับสัญญาณที่3ครับสัญญาณนี้นะครับน้องโก้เนี่ยเป็นตัวเองเลยนะครับคือตัวเองชัดๆเลยนั่นคือหน้าเริ่มบานแก้มเริ่มออกนะครับน้องโก้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่หน้าบานอยู่แล้วหน้าใหญ่อยู่แล้วนะครับพอเวลากินเข้าไปเนี่ยนะครับแก้มเยอะอยู่แล้วมันก็ยิ่งบานยิ่งออกเข้าไปใหญ่นะครับโดยเฉพาะเวลากินเยอะๆนะครับน้องโก้เนี่ยจะรู้ตัวเลยว่าคนรอบข้างเริ่มทักแล้วว่าหน้าเริ่มบานขึ้นอีกแล้วนะครับแสดงว่าน้องโก้เริ่มจะต้องกลับมาดูแลสุขภาพแล้วนะครับหลายคนนะครับน้องโก้ว่าโชคดีนะครับที่ไม่มีแก้มเยอะไม่หน้าออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่น้องโก้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดกินเยอะแก้มออกเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าตัวเองเริ่มอ้วนแล้วนะครับและสัญญาณที่4ครับสัญญาณนี้นะครับน้องโก้เป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีนะครับแต่คนรอบตัวเนี่ยที่เริ่มอ้วนเนี่ยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นคือเหนียงเริ่มออกนะครับเหนียงคืออะไรเหนียงคือไอ้บริเวณนี้ครับบริเวณใต้คางเราเนี่ยครับที่เป็นเหนียงนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันจับได้อย่างเงี้ยนะครับจับติดนะครับแสดงว่าเรากำลังเข้าสู่โรคอ้วนแล้วนะครับไขมันเนี่ยนะครับมันมาพอกตามเนี้ยนะครับน้องโก้เนี่ยเป็นคนโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่เหนียงไม่ค่อยมีนะครับเพราะด้วยความที่ตัวเองนวดหน้าด้วยนะครับไว้น้องโก้นะครับจะมาทำวิดีโอสอนนวดหน้านะครับทำคลิปสอนนวดหน้าในการแบบลดเหนียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและสัญญาณที่5ครับสัญญาณนี้เราอาจจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่น้องโก้เองก็ไม่ค่อยปลื้มนะครับหลายๆคนเองก็น่าจะไม่ค่อยปลื้มสัญญาณนี้นะครับแสดงว่าเรารู้สึกว่าอ้วนนะครับนั่นคือคนรอบตัวเริ่มทักนะครับแต่สำหรับสัญญาณที่5เนี่ยนะครับพอเริ่มมีคนทักเนี่ยนะครับแสดงว่าเราจะต้องมาเริ่มกลับมาดูแลตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนรอบตัวเนี่ยรู้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับบางทีตัวเราเองก็มองตัวเองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้รับประโยชน์นะครับน้องโก้ทำคลิปนี้นะครับเพื่อมีเจตนาที่จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนนะครับให้คุณผู้ชมนะครับที่มี5สัญญาณนี้ในตัวในร่างกายเนี่ยนะครับเริ่มมาดูแลออกกำลังกายกันได้แล้วนะครับตัวน้องโก้เองก็เหมือนกันนะครับก็เริ่มจะมาดูแลสุขภาพแล้วก็เริ่มออกกำลังกายมากขึ้นเริ่มกินให้มันดีมากขึ้นนะครับน้องโก้ก็ไม่อยากให้ทุกคนนะครับเป็นโรคอ้วนนะครับแล้วเพราะการเป็นโรคอ้วนนะครับมันนำไปซึ่งสาเหตุการ
เป็นโรคอื่นๆที่มันแย่มากๆแล้วมันก็เสียเงินเสียเวลาเสียนู่นนี่นั่นนะครับน้องโก้ไม่อยากให้ทุกคนเข้าไปถึงจุดนั้นนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนนะครับให้คนหันมาดูแลสุขภาพกันอย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับและถ้าใครนะครับอยากให้น้องโก้ทำคลิปรีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับตามไปกดติดตามเป็นแฟนเพจของน้องโก้ได้ที่แฟนเพจ Hugo Berry นะครับสำหรับคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย